ตำปลาหมึกพี่น้องตำแคบหมูกรอบครับตำใส่กุ้งนี่หอยเชลล์เท่าจิ๋วเข้ากันครับกรอบตำปลาหมึกพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันมาเด้อ